เพื่อนๆที่ให้เกียรติรับชมคลิปของครูเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับการ DIY ท่อ PVC ทำชั้นวางกระถางต้นไม้คลิปนี้เพื่อนๆก็ขอมาว่าอยากให้ครูทำเป็นชั้นวางแบบขั้นบันไดครูก็ลองทำให้ดูแล้วครับนี่ครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนที่มีทักษะพอที่จะถอดแบบออกมาได้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแต่หลายท่านก็ยังบอกว่าอยากให้ครูวัดแบบวัดขนาดให้ชัดๆเลยเขาจะได้ออกมาทำตามเลยไม่ต้องคิดได้ครับเดี๋ยวจัดให้หนักไปกว่านั้นอีกบางคนบอกว่าครูตัดแล้วก็ทำขายเลย ไม่ขายนะครับเอาไอเดียไปเอาความคิดไปแล้วไปต่อยอดกันตัวเองนะของครูทำไม่เหมือนของคนอื่นนะครับครูทำ4ชั้นถ้าหากว่าใครเห็นคนอื่นทำ4ชั้นแล้วได้ไซส์ขนาดนี้ก็ลองทำดูนะครับแต่ซึ่งก็ไม่เคยเห็นใครทำโดยใช้ตะแกรงใหญ่แล้วก็ทำ4ชั้นวันนี้ครูจะมาแนะนำครับว่าทำ4ชั้นทำอย่างไรนะครับแต่ชิ้นครูนั้นทำ4ชั้นแบบวางกระถางไม่เกิน8นิ้วนะครับขออนุญาตรื้อชิ้นนี้ออกก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องตัดใหม่นะเพราะว่าวัสดุมันมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวครูจะมาคลี่ให้ดูนะครับมารื้อพร้อมๆกันเลยครับอันดับแรกเอาตะแกรงออกไปก่อนก็สรุปนะครับส่วนนี้เป็นส่วนขาจะใช้75เซนเนี่ย2ท่อนแล้วก็ 58.5 เซน2ท่อนใช้ 42.5 เซน2ท่อนแล้วก็จะใช้ 27.5 เซน4ท่อนนี่คือส่วนที่เป็นขานะครับอันนี้จำไว้นะส่วนที่เป็นขานะต่อไปส่วนที่เป็นโครงวางตะแกรงนะครับส่วนที่เป็นโครงวางตะแกรงก็จะใช้ขนาด53เซน8ท่อนแล้วก็มีขนาด 16.5 อีก8ท่อนนะครับและรวมทั้งตัดขนาด10เซนไว้อีก6ท่อนแล้วก็ใช้ข้อต่อนะครับ4ทางฉากอีก16ตัวนอกจากนี้ก็มีตะแกรงอีก4ชิ้นแล้วก็อุปกรณ์อีกนิดหน่อยนะครับมีตลับเมตรแล้วก็ค้อนเอาไว้เคาะนะนี่คืองานรวมทั้งหมดเดี๋ยวทีนี้เรามาประกอบกันเลยนะครับเดี๋ยวครูทบทวนให้อีกสักนิดนึงครับว่าวิธีประกอบนั้นมีเทคนิคอย่างไรในการประกอบและให้ได้ความพอดีนะครับสิ่งที่ต้องรู้ก่อนไปเลือกซื้อท่อนะครับครั้งนี้ครูจะใช้ท่อขนาด 3/4 หรือที่เราเรียกภาษาทั่วไปว่าขนาด6หุ่นนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ที่ 13.5 ซึ่งขนาด 13.5 เนี่ยมันสามารถที่จะรับน้ำหนักสิ่งที่เราจะนำมาวางได้ดีพอสมควรมันมีความหนาพอสมควรนั่นเองครับและทักษะที่ต้องเรียนรู้อย่างที่2ก็คือเราจะเสียบท่อเข้าไปเนี่ยประมาณ 2.5 เซนเท่านั้นดังนั้นเราจะต้องมาทำเครื่องหมายไว้ที่ 2.5 เซนที่หัวของท่อทุกเส้นเลยนะครับเราจะทำเครื่องหมายไว้แล้วก็เวลาเสียบเข้าไปเนี่ยเสียบเข้าไปให้ลึกได้ 2.5 เซนให้แตะเส้นสัมผัสอย่างนี้นะครับทั้ง2ด้านเลยนะนี่คือสิ่งที่ต้องรู้ก่อนทำงานนะครับเรามาประกอบชิ้นงานกันเลยนะครับส่วนแรกที่เราจะประกอบก็คือส่วนที่เป็นแคร่ครับเราจะใช้ขนาด53เซน2ท่อนและขนาด 16.5 เซน2ท่อนและข้อต่อ4ทางฉาก4ตัวนะครับวิธีการนะครับเราก็จะวางโครงสร้างแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเอาข้อต่อวางไว้มุมจะได้รู้ว่าหน้าตาของมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เรามาประกอบกันเลยก็เพียงแต่เอาข้อต่อจับใส่ให้หันมาหากันแบบนี้นะครับด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนี่นะครับแล้วก็เอาส่วนนี้มาสอดใส่กับส่วนนี้นี่เลยนะครับเรายังไม่ต้องวัดระยะเพราะเดี๋ยวสิ่งที่เราจะเอามาเป็นเกณฑ์ได้ก็คือตะแกรงนะครับตอนนี้มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพียงแต่ครูประกอบไปให้ดูตอนนี้ขนาดเนี่ยเรายังไม่ต้องคำนึงถึงเพียงแต่ครูประกอบให้ดูว่าโครงสร้างที่ออกมามันเป็นแบบนี้สำหรับส่วนที่เป็นแคร่หรือเป็นตะแกรงนะครับก็จะใช้แคร่หรือตะแกรงนี่ครับมาเป็นตัววัดว่ามันพอดีหรือเปล่าเนี่ยอย่างลักษณะอย่างนี้ครับคือไม่พอดีแล้วก็ตอกมันเข้าไปนี่นะครับตอกให้ลงล็อกพอดีแบบนี้นะนี่เป็นว่าเสร็จ1อันแล้วถามว่าทำไมครูถึงไม่เอามาใส่ไว้ตรงริมเลยครูมีเหตุผลครับเหตุผลของครูก็คือครูจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในกรอบนี้เท่านั้นในการวางกระถางก็จะวางกระถางขนาด8นิ้วได้ประมาณ3ใบนะครับซึ่งพื้นที่ที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นซึ่งมันจะทำให้โครงสร้างของงานนั้นใหญ่เกินความจำเป็นของเราซึ่งครั้งนี้เราบอกแล้วว่าเราจะตั้งกระถางขนาด6นิ้วถึง8นิ้วเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นว่างานเราเสร็จเป็น1ชิ้นแล้ว
ทีนี้เดี๋ยวครูจะประกอบชิ้นต่อไปให้สำเร็จไปเลยได้2 อัน10 อันและอีกอันหนึ่งครบ4 อันแล้วนี่นะครับทีนี้เรามาประกอบโครงสร้างกันเลยนะครับก็เอาหยิบอันไหนก็ได้ครับเพราะทุกอันสามารถเป็นชั้นที่1ได้แล้วเราก็มาใช้ที่เป็นความยาว 27.5 นะครับเอามาเสียบลงไปให้ได้ความลึกอยู่ที่ 2.5 เซนในแต่ละต้นวัดระยะจากจุดนี้นะครับไปถึงตำแหน่งปลายเสามันจะได้อยู่ที่ 25 เซนติเมตรพอดีนะครับเพราะว่ามันจะจมหายไปตรงนี้ 2.5 เซนเพราะท่อนนี้คือ 27.5 เซนโอเคและนี่เป็นชั้นล่างสุดนะครับชั้นล่างสุดนี่ลักษณะเป็นแบบนี้พอดีเลยชั้นต่อไปจากนั้นเราก็จะใช้ท่อขนาด 10 เซนติเมตร 2 ท่อนเสียบลงตำแหน่งนี้และตำแหน่งนี้แล้วเราก็เตรียมเอาตะแกรงอีกชั้นหนึ่งนะครับมาหงายไว้เช่นกันแล้วก็หยิบเอาอีก2 ท่อนนะครับที่มีความยาว 42.5 มาเสียบลงตำแหน่งนี้นี่ครับจากนั้นก็เอามาขาทั้ง2 ส่วนนี้มาประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้ทีนี้ก็วัดความสูงนะครับให้ขาส่วนนี้ได้40 เซนพอดีโอเคข้างนี้ก็เช่นกันเกินเยอะด้วยตอกหน่อยโอเคแล้วข้างนู้นก็เช่นกันโอเคก็ได้2 ชั้นแล้วชั้นต่อไปก็เอามาอีกชั้นหนึ่งทำเช่นเดียวกันครับแล้วก็หยิบเอาท่อน 58.5 เซนนะครับ2 ท่อนมาใช้เป็นขาเสียบลงไปเลยครับแล้วก็หยิบเอา10 เซนติเมตรอีก2 ท่อนนะครับเอาไปต่อขานี้และขานี้แล้วก็เอาชั้นที่3มาประกอบตรงนี้เลยพอดีแล้วก็วัดเหมือนเดิมวัดตรงนี้ก็ให้ได้อยู่ที่56 เซนโอเคได้แล้วฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ไม่ได้โอเคใช้ตาเล็งก็ได้ ถึงขั้นนี้ง่ายแล้วเนาะตรงนี้ก็เอา10 เซนมาใส่นะครับฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกัน10 เซนติเมตรมาใส่ที่เหลืออีก2 ท่อนแล้วก็หยิบชั้นนี้เอามาหงายเช่นกันแล้วก็ขาที่เหลือ2 เส้นแล้วเราก็พลิกเอามาประกอบกันประกอบตรงนี้เหมือนเดิมนะครับได้เป็นชั้นที่ 4ช่วงนี้เนี่ยครับถ้าใครที่ต้องการใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับเราตัดท่อนนี้เนี่ยเป็น 26.5 เซนนะครับเพื่อที่จะขยายความกว้างของส่วนนี้ให้มาอยู่ช่องสุดท้ายแล้วก็สามารถใช้พื้นที่ของตะแกรงชั้นบนเนี่ยได้เต็มที่อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่ใครจะเอาไปใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองบางท่านบอกว่าข้างบนเนี่ยอาจจะใช้วางกระถางใหญ่2 กระถางเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับก็เป็นว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับชั้นวางกระถาง4 ชั้นวางได้12 กระถาง
เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนรายละเอียดของค่าใช้จ่ายนั้นเดี๋ยวครูจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับคลิปหน้าครูจะนำเสนอชั้นวางกระถางแต่เป็นกระถางขนาดใหญ่นะครับขนาด12 นิ้วขึ้นไปก็สามารถวางได้ทั้งหมด6ชิ้นนะครับครูจะไม่ทำ4ชั้นจะทำแค่3ชั้นพอจะใช้ขนาดเท่ากับตะแกรงนี้เลยอันนี้ยิ่งง่ายใหญ่นะครับรอติดตามครูคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทุกคลิปเลยนะครับกดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนของท่านแล้วก็กดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเคยดูนะต้องมีคนถามว่ามันลึกเท่าไหร่ถ้าดูไม่จบก็ไม่รู้อ่ะนี่วัดให้ดูก็อยู่ที่ตีว่า100 เซนนะครับวัดจากแนวนี้ลงมาด้วยเม็ดหนึ่งพอดีอย่าเอ็ดไป